เลยละครับ แล้วเราจะไปถึงตอนไหนเนี่ยไม่ต้องรีบหรอกถึงมันจะมืดเปล่าก็เหมือนวันนี้ไม่ได้ขึ้นไปวิดีโอครับผม
เขาดูว่างเปล่าขนาดนี้ ทักไปลูกตามันเหงื่อร้อยว่างเปล่ามากจริงๆชัดเลย หน้าตาไม่ได้มีอะไรจอซ่อนเลย รู้ไม่ถึงเลย ไม่มีอะไรไม่มีอเจนดาอื่นแล้ว ไม่ด่าว่าโง่ก็ได้ ไม่ได้อย่างนั้นมันจะดูมองไปไม่เจอ วิดีโอ ได้ครับไม่เจ็บ มันเจ็บแป๊บเดียวอ่ะเรามาเปลี่ยนมีความรู้ดีกว่าไม่คือ ละเอียดมันดีเลยดิดี รับมาไปดูกัน สามรถ เก่ง ตัวเต่า ขอให้มีคนเปิดเท่านั้นแหละอยู่ในทุกพวกอยู่ในทุกพวกเลยนะ ชนะ ก็ไม่เคยแพ้ เอาด้านหลังอีกดีกว่า จะถ่ายก็ถ่าย คงไม่มีปัญญาขึ้นมาถ่ายอะอุ้ยอันนี้อะไรเอ่ย วิดีโอ นี่จะตีอยู่กับตีเสื้อทอง
ใกล้แล้วยังไม่ถึงอีก